สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเล็กจะทำเมนูใต้นะคะที่คุณผู้ชมก็อาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับเมนูแกงไตปลาค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูแกงไตปลากันนะคะเริ่มด้วยปลาทูนึ่งค่ะไตปลาค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้เป็นไตปลาทูด้วยค่ะเราจะตัดความคาวนะคะด้วยข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะเราจะต้มไตปลาก่อนแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะในส่วนผสมของเครื่องปรุงนะคะก็จะประกอบไปด้วยพริกแกงเผ็ดใต้ค่ะกะปิเล็กน้อยนะคะน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะในส่วนผสมของผักนะคะจริงๆแล้วเราสามารถเลือกใช้ผักที่เรารับประทานได้นะคะตามใจชอบเลยแต่ว่าวันนี้เล็กจะเลือกใช้หน่อไม้นะคะมะเขือเปราะค่ะฟักทองแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูแกงไตปลาค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็เราจะทำในส่วนแรกก่อนก็คือดับกลิ่นคาวของไตปลานะคะเล็กจะเริ่มจากการใส่สมุนไพรนะคะก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดก็ฉีกหน่อยนะคะให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมาอันนี้เนี่ยเราจะใส่แล้วก็เราจะกรองทิ้งนะคะเราจะไม่ใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหล่านี้นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไตปลาลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราต้มให้เดือดนะคะแล้วเราก็กรองเอาสมุนไพรออกนะคะเพื่อให้ดับกลิ่นคาวของไตปลานะคะหลังจากนั้นเราก็จะต้มแกงไตปลาต่อค่ะจริงๆแล้วไตปลาเนี่ยก็คือส่วนของพุงปลาจริงๆก็เป็นเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะท้องถิ่นก็คือภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีไตปลาใช่ไหมคะภาคอีสานก็จะมีปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะภาคเหนือก็จะมีถั่วเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นอาหารแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไปโอเคได้แล้วนะคะเมื่อไตปลาละลายดีแล้วนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมากรองนะคะอันนี้ไตปลาวันนี้เล็กเลือกใช้ไตปลาทูเพราะว่าเดี๋ยวเล็กจะใส่เนื้อปลาทูลงไปด้วยโอเคหลังจากนั้นก็ใช้หม้อใบเดิมก็ได้ค่ะแล้วเราก็ต้มต่อให้เดือดหลังจากนั้นก็จะปรุงใส่เครื่องแกงค่ะมาค่ะเข้าสู่ขั้นตอนที่2นะคะหลังจากที่เรากรองไตปลาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาถึงขั้นตอนของการปรุงค่ะเริ่มจากการใส่พริกแกงก่อนเลยอันนี้นะคะเป็นพริกแกงใต้นะคะเป็นพริกแกงแบบเผ็ดนะคะซึ่งก็จะโขลกหยาบมาใส่ขมิ้นชันเรียบร้อยแล้วแต่อย่างเล็กซื้อมาจากตลาดเนี่ยเล็กก็จะคุยกับแม่ค้าเนาะว่าเขาใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เขายังไม่ได้ใส่กะปิเดี๋ยวเล็กจะมาปรุงกะปิใส่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะเพราะว่าไตปลาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะอันนี้เราใส่พริกแกงลงไปนะคะใช้หม้อใบเดิมนี่แหละที่เราต้มไตปลาเมื่อกี้นี่ก็ใส่กะปิลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าไตปลาเรามันจะเค็มขนาดไหนหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยผักที่เขาเรียกว่าอะไรอะผักแข็งนะคะที่แบบเขาต้มสุกยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจากฟักทองนะคะจะใส่ฟักทองลงไปก่อนคุยกับแม่ค้าขายพริกแกงมาแกเป็นคนนครศรีธรรมราชแกบอกว่าบ้านพี่นะต้มไตปลาไม่ใส่ผักอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกถ้าคนภาคกลางกินเขาก็จะใส่ฟักทองใส่ถั่วฝักยาวใส่หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบ้านพี่เขาทานก็คือจะทานแบบเหมือนทำเป็นน้ำข้นๆนะคะแล้วก็กินกับผักสดเป็นผักแหนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราจะใส่ฟักทองใส่มะเขือเปราะนะคะใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะจะครบสูตรเลยอันนี้ก็เดี๋ยวเล็กจะตามด้วยมะเขือเลย
แล้วก็จะรอให้เขางวดนะคะสุกแล้วก็จะค่อยตามด้วยหน่อไม้กับถั่วฝักยาวค่ะอันนี้หน่อไม้ได้มาจากตลาดเป็นเขาบอกว่าเป็นหน่อไม้ไร่นะคะซึ่งหน่อไม้ไร่เนี่ยหลังจากที่หาข้อมูลดูเนี่ยหน่อไม้ไร่เนี่ยเขาจะมีกินปีละแค่ครั้งเองมั้งที่จะออกหน่อก็จะออกหน่อชุกในหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เขาต้มมาเรียบร้อยละเราก็เอามาปอกเปลือกออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแต่ถ้าไม่มีหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อหน่อไม้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ยกเว้นแบบห้ามใช้หน่อไม้เปรี้ยวเท่านั้นละค่ะก็จะเป็นหน่อไม้จืดแล้วก็เพิ่งรู้ว่าคนนครศรีนะเขาปรุงไตปลาก็คือเขาไม่ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปตัดรสก็คือเขาจะใช้มะม่วงดิบเลยแม่ค้าก็บอกว่าบ้านพี่ใช้มะม่วงดิบลงไปเลยเหมือนครั้งหนึ่งเลยเคยทำแกงเหลืองใส่มะม่วงที่บอกว่าคุณแม่เคยทำให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองแบบใส่มะม่วงดูก็อร่อยเหมือนกันนะบางที่เขาก็เรียกแกงเหลืองบางที่เขาเรียกแกงส้มอะไรเงี้ยแล้วแต่รอให้ฟักทองกับมะเขือเนี่ยสุกได้ที่หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักอื่นๆค่ะแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยค่ะเอาละค่ะหลังจากที่ฟักทองกับมะเขือนะคะสุกดีแล้ววิธีการเช็คว่าฟักทองสุกยังไงก็ใช้ช้อนค่ะตัดดูถ้าเนื้อเขานิ่มแล้วขาดแล้วเนี่ยก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะเล็กก็จะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้นะคะพอดีว่าหน่อไม้เนี่ยเราลวกสุกแล้วเราก็เลยแบบไม่ต้องรีบใส่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้เลยอันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้งวดสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็เล็กจะตามด้วยเนื้อปลาทูนะคะวันนี้นอกจากเราใช้ไตปลาทูแล้วเนี่ยเราก็ยังใส่เนื้อปลาทูลงไปด้วยซึ่งปลาทูก็เป็นปลาทูนึ่งค่ะโอเคหลังจากนั้นนะคะเล็กจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตัดรสนิดหน่อยคนใต้ที่ดูอยู่อาจจะว่าเล็กได้นะเพราะว่าจริงๆแบบคนใต้เขาก็ทานแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราเอาน้ำตาลปี๊บไปตัดรสเค็มค่ะเพราะว่ามันมีทั้งกะปิมีทั้งไตปลาเนาะก็จะเค็มเกินไปใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ขอใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะคะเหมือนที่บอกว่าถ้าสูตรของแม่ค้าพริกแกงที่ไปคุยกับเขาก็จะใส่มะม่วงสดใช่ไหมอันนี้ใส่น้ำมะขามเปียกเล็กใส่แค่ช้อนชานิดเดียวก็พอเพราะว่าจริงๆไตปลาก็ต้องลดเค็มนำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแบบเราไม่อยากให้เขาแบบเค็มโดดเกินไปอะไรเงี้ยน่ากินมากปิดท้ายนะคะด้วยเนื้อปลาทูค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลาทูนึ่งเดี๋ยวให้เนื้อปลาทูเขาซึมเข้ากันดีนะคะกับพริกแกงแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะโอเคแล้วค่ะหลังจากที่ผักนะคะแล้วก็ปลาทูทุกอย่างนะคะงวดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ปิดท้ายด้วยการฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงไตปลานะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าทานเคียงคู่กันกับขนมจีนแล้วก็ผักสดได้ค่ะสำหรับขั้นตอนนะคะและรายละเอียดวิธีการทำค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ